ขาดจะเสียวซีอิ๊วขาวมาให้จะขายที่กระเบิดแล้วเนาะอ้าวสะสมไว้แล้วเนาะเพื่อบ่ได้อยู่เสียคิดฮอด พอดีว่ะแม่พอดีเนาะเห็นปะฝีมือกดไลค์พอดีครับ